คุณผู้ชมคะในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะคะมีประเด็นหนึ่งที่ได้ชวนมาติดตามกันนั่นก็คือเสียงสะท้อนของคนเมืองมีการจัดกิจกรรมเป็นห้องทดลอง 350 ของกลุ่ม Field Trip นะคะคือชวนคนรุ่นใหม่ชวนประชาชนหลากหลายวัยเข้ามาทดลองใช้ชีวิตในกรุงเทพใช้ตัวเลขนี้350 บาทต่อวันนั่นก็คือค่าแรงขั้นต่ำเพื่อที่จะมองว่ามันเพียงพอกับการดำรงชีวิตในพื้นที่กรุงเทพหรือไม่ซึ่งข้อค้นพบเหล่านี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญที่ฝากไปถึงผู้ว่าคนใหม่ด้วยนะคะค่ะก็อยากจะฝากการบ้านให้ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยค่ะเห็นความสำคัญว่าการพัฒนาเมืองมันคงจะไม่ใช่แค่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะแต่อาจจะต้องทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ประชาชนทุกกลุ่มนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพติดตามในรายงานของทีม Local ไทย PBS ค่ะโซนกรุงเทพกลางค่ะคือเริ่มต้นที่ห้วยขวางดินแดงแล้วก็มาจบที่สัมพันธวงศ์ค่ะถ้าเกิดเป็นเรื่องปัญหาอุปสรรคใช่ไหมคะคืออย่างแรกเลยอ่ะคือเรื่องการขนส่งสาธารณะค่ะที่รถเมล์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมาช้าแล้วก็มีน้อยค่ะแล้วก็พื้นที่ของทางเดินเท้าทางฟุตบาทนะคะที่เล็กแคบมากจนบางครั้งเราต้องลงไปเดินที่ถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ป้ายรถเมล์ที่ไม่มีความชัดเจนไม่มีพื้นที่สำหรับหลบแดดหรือบังฝนแล้วก็ความไม่ชัดเจนของผังเมืองค่ะระหว่างห้วยขวางกับดินแดงค่ะประเด็นหลักๆที่กลุ่มเรานะคะแบบอยากจะหาคำตอบก็คือการเข้ามาของรถไฟฟ้าของสายสีชมพูค่ะเพราะว่ามันเป็นขบวนรถสาธารณะที่แบบว่าสะดวกสบายใช่ไหมคะแต่ว่าทำไมถึงบนท้องถนนถึงยังมีคนที่ขับรถส่วนตัวเยอะทำไมบนท้องถนนถึงยังมีรถส่วนตัวแบบรถโดยสารที่แบบเป็นแบบไม่ใช่รถสาธารณะเยอะคุณลุงเขาก็บอกพูดประมาณว่ามันก็ถ้าสำหรับคนอื่นเนาะแบบคนรุ่นใหม่อาจจะสะดวกแต่ถ้าเป็นคนแบบว่าวัยแบบว่าสูงอายุแบบวัยกลางคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันสะดวกสำหรับเขาขนาดนั้นผลการสำรวจการเดินทางทั่วกรุงเทพ 6 เส้นทาง พบว่าต้นทุนการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพไม่ได้มาจากค่าครองชีพเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างของเมือง ทั้งระบบขนส่งสาธารณะที่มีค่าใช้จ่ายสูง ทางเท้าที่ไม่เอื้อต่อการเดิน และการจัดการพื้นที่สาธารณะที่ยังไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตกับค่าแรงขั้นต่ำ350 บาท โอ้เหนื่อยยากสาหัสลำเค็ญออกกำลังกายเดินได้เป็น19,000มันไม่ใช่ว่าดีนะเพราะว่าการออกกำลังกายแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วผ่านความเหนื่อยยากอ่ะมันไม่เหมือนกันเรารู้สึกว่าการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้อ่ะมันคือเราต้องไปออกกำลังกายเพื่อให้อะดรีนาลินโดปามีนมันหลั่งแล้วมันจะมีความสุขแฮปปี้แต่อันเนี้ยมันคือการใช้ชีวิตที่แบบต่อสู้กัดฟันอ่ะมันไม่ได้มีโดปามีนอะไรหลั่งเลยมันคือแบบฉันต้องผ่านไปฉันต้องรอดฉันต้องใช้ชีวิตในเมืองนี้ให้รอดด้วยเงินเท่านี้ไม่ว่าคุณจะอยู่โซนไหนของกรุงเทพเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทนเหนือทนใต้กรุงเทพเหนือกรุงเทพกลางกรุงเทพใต้กรุงเทพตะวันออกทุกคนต่างมีเพนพอยต์บางอย่างร่วมกันเนาะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งสะท้อนส่วนใหญ่พูดเรื่องระบบขนส่งสาธารณะค่ะแทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองอย่างกรุงเทพซึ่งถือว่ามีระบบขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างจะดีมากเลยเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นแต่กลับก็ยังมีเพนพอยต์ปัญหาเรื่องนี้อยู่ดังนั้นเราจึงเจอว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยค่ะเลือกยอมที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นเพื่อเดินทางเพื่อจะซื้อเวลาแลกกับการที่ไม่ต้องติด2 ชั่วโมงบนรถเมล์หรือแลกกับการเข้าถึงระบบการเดินทางที่มีคุณภาพกว่าแต่พร้อมๆกับคำถามว่ามันไม่หมายความว่าคนทุกคนพร้อมจ่ายได้เพราะทุกๆการจ่ายคือการกระทบต่อค่าครองชีพซึ่งหลายคนก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงค่าครองชีพซึ่งมีเรทราคาที่มันต่างกันออกไปสิ่งสำคัญครับเราอยากให้คนที่มาบริหารนะครับได้เข้าอกเข้าใจพวกเราเนาะตัวผมเองในฐานะที่ก็เป็นประชากรแฝงเนาะเป็นคนต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าการพัฒนาเมืองถ้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแน่นอนเราได้ผลประโยชน์แน่นอนเราก็อยากจะให้ตัวผู้สมัครเองละกันครับได้มีโอกาสได้ลงพูดคุยลงพื้นที่นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความจริงแล้วก็ได้เห็นถึงว่าการพัฒนาที่แท้จริงคนเป็นยังไง